วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่วค่ะสูตรขนมเปี๊ยะแป้งนุ่มไส้ถั่วเนียนนุ่มอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะขั้นตอนอาจจะหลายขั้นตอนสักหน่อยแต่รับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมอยู่ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะขั้นตอนแรกเรามาทำแป้งชั้นนอกกันก่อนค่ะส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กพัดโบกแป้งเค้กบัวแดงน้ำตาลทรายไข่ไก่น้ำเปล่าและน้ำมันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะต่อไปให้เราร่อนแป้งรวมกันค่ะจะใช้เป็นแป้งผัดโบกและแป้งบัวแดงค่ะร่อนรวมกันลงในภาชนะที่แห้งและสะอาดนะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะคนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีก็จะทำหลุมไว้ตรงกลางค่ะจากนั้นให้เราใส่น้ำมันลงไปค่ะตามด้วยน้ำเปล่าและไข่ไก่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน1ฟองจากนั้นผสมไข่ไก่และน้ำมันกับน้ำเปล่าให้เข้ากันค่ะพอผสมไข่และของเหลวเข้ากันก็นำแป้งมาคนผสมได้เลยค่ะคนผสมแป้งและของเหลวให้เข้ากันด้วยไม้พายเมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วก็สามารถใช้มือนวดแป้งได้เลยค่ะนวดแป้งให้เข้ากันจนเป็นก้อนกลมค่ะจากนั้นจะพักแป้งเขาไว้30นาทีค่ะโดยใช้พลาสติกแรปหรือฝาปิดคลุมไว้เพื่อไม่ให้โดนอากาศค่ะพักไว้30นาทีนะคะระหว่างที่รอเราไปทำแป้งชั้นในค่ะก็จะมีแป้งบัวแดงและน้ำมันมะพร้าวค่ะใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็สามารถใช้ได้ค่ะร่อนแป้งใส่ภาชนะที่แห้งและสะอาดนะคะจากนั้นทำหลุมตรงกลางค่ะและใส่น้ำมันลงไปในหลุมค่ะคนผสมแป้งและน้ำมันให้เข้ากันด้วยไม้พายค่ะพอส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันแบบนี้ก็ใช้มือนวดแป้งได้เลยค่ะนวดแป้งให้เข้ากันจนเป็นก้อนกลมและเนียนค่ะจากนั้นเราจะพักแป้งไว้30นาทีค่ะโดยการนำฝามาปิดหรือใช้พลาสติกแรปคลุมก็ได้ค่ะเพื่อไม่ให้โดนอากาศระหว่างนี้เมื่อแป้งชั้นนอกครบ30นาทีแล้วเราจะนำออกมาปั้นค่ะแต่ละก้อนจะให้น้ำหนัก30กรัมนะคะก็จะได้20ก้อนค่ะปั้นเป็นก้อนกลมใส่ถาดเรียงไว้นะคะแล้วก็พักเขาไว้ค่ะอีก30นาทีโดยใช้พลาสติกแรปคลุมไว้เพื่อไม่ให้โดนอากาศค่ะเมื่อแป้งชั้นในครบ30นาทีแล้วเราก็มาปั้นแป้งชั้นในกันต่อค่ะปั้นให้ได้ก้อนละ10กรัมนะคะจำนวน20ก้อนค่ะเสร็จแล้วนำไปวางเรียงไว้ในถาดนะคะเมื่อเราปั้นแป้งชั้นในเสร็จแป้งชั้นนอกก็จะครบเวลาพักพอดีค่ะให้นำแป้งชั้นนอกมาหุ้มกับแป้งชั้นในค่ะใส่แป้งชั้นในลงไปตรงกลางแล้วก็หุ้มด้วยแป้งชั้นนอกปิดให้สนิททำตามคลิปเลยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ20ก้อนค่ะเสร็จแล้วนำไปวางเรียงไว้ในถาดพักเขาไว้อีก30นาทีค่ะดูวิธีทำอีกครั้งนะคะแผ่แป้งชั้นนอกแล้วก็ใส่แป้งชั้นในตรงกลางหุ้มด้วยแป้งชั้นนอกปิดให้สนิทแล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมให้สวยงามพักไว้ในถาดค่ะพักไว้อีก30นาทีนะคะโดยใช้พลาสติกแรปคลุมหรือฝาคลุมไว้เพื่อไม่ให้โดนอากาศค่ะเมื่อครบ30นาทีเราก็จะนำแป้งแต่ละก้อนมารีดค่ะวิธีการทำนะคะกดแป้งลงไปให้แบนด้วยความเบามือค่ะจากนั้นรีดแป้งให้แบนค่ะดูวิธีทำตามคลิปเลยนะคะรีดแป้งให้แบนและบางค่ะจากนั้นม้วนเข้าหาตัวนะคะค่อยๆม้วนลงมาค่ะม้วนเข้าหาตัว เส
เสร็จแล้วเราจะรีดเขาอีกรอบนึงค่ะจัดแต่งทรงให้สวยแล้วก็รีดแป้งให้แบนและบางอีกรอบนึงค่ะเมื่อรีดแป้งเสร็จแล้วก็ให้ม้วนเข้าหาตัวอีกรอบนึงค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะตัดแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนค่ะใช้มีดตัดลงไปตรงกลางนะคะโดยแบ่งให้เท่าๆกันด้วยสายตาค่ะเราก็จะได้แป้ง2ก้อนตามภาพเลยค่ะมาดูวิธีทำอีกครั้งหนึ่งนะคะรีดแป้งให้แบนและบางค่ะจากนั้นก็ม้วนเข้าหาตัวเลยค่ะเสร็จแล้วรีดแป้งอีกรอบหนึ่งโดยการรีดให้แบนและบางนะคะเมื่อรีดได้แล้วก็ม้วนเข้าหาตัวอีกรอบหนึ่งค่ะจากนั้นก็ตัดแบ่งออกเป็น2ชิ้นค่ะแบบนี้ค่ะเราก็จะได้แป้งทั้งหมด40ก้อนนะคะจากนั้นเราพักเขาไว้ค่ะประมาณ30นาทีโดยใช้พลาสติกแรปคลุมหรือฝาปิดคลุมไว้เพื่อไม่ให้โดนอากาศค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั้นไส้ถั่วกันค่ะวิธีการทำถั่วกวนแจ็คใส่ลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะคะหรือกดดูที่รายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปค่ะปั้นแต่ละก้อนน้ำหนัก25กรัมนะคะวันนี้เราจะทำเป็นไส้ถั่วค่ะใครจะใส่ไข่เค็มด้วยก็ได้นะคะต่อไปเราจะนำแป้งที่เราตัดแบ่งไว้นะคะคว่ำด้านที่ตัดลงไปค่ะกดให้แบนจากนั้นรีดแป้งออกด้านข้างให้มีลักษณะเป็นวงกลมค่ะเมื่อรีดแป้งจนแบนและบางแล้วนะคะก็ให้นำแป้งขึ้นมาค่ะจากนั้นใส่ไส้ลงไปตรงกลางค่ะหุ้มปิดด้วยแป้งนะคะหุ้มปิดไส้ด้วยแป้งค่ะให้สนิทนะคะทำตามคลิปเลยค่ะปิดไส้ให้สนิทแล้วก็จัดทรงให้สวยงามค่ะทำแบบนี้ไปจนครบทุกลูกนะคะแล้วก็นำไปวางเรียงกันไว้ในถาดค่ะก่อนนำเข้าอบเราจะทาหน้าด้วยไข่ค่ะจะต้องการให้สีเขาซอฟต์ลงหน่อยก็จะใส่ไข่แดงผสมนมลงไปเล็กน้อยค่ะจากนั้นทาหน้าด้วยไข่แดงที่เราใส่นมลงไปเล็กน้อยให้ทั่วค่ะใช้แปรงทาหน้าขนมด้วยความเบามือนะคะทำให้ครบทุกลูกเลยค่ะระหว่างนี้เราก็ไปเปิดเตาอบรอได้เลยนะคะเราจะอบด้วยอุณหภูมิ180องศาเราก็จะวอร์มเตาไว้ที่ประมาณ185-190องศาค่ะเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเมื่อทาหน้าขนมเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180องศานะคะจะใช้เวลาประมาณ 22-23 นาทีค่ะใช้เป็นไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะเมื่อครบเวลาเราก็จะนำขนมออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะขนมของเราก็จะออกมาสีสวยงามน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะและเพื่อให้ได้กลิ่นหอมจะนำไปอบควันเทียนค่ะหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเราก็จะนำไปอบควันเทียนจุดเทียนให้ไหม้ถึงเทียนนะคะเราก็ดับไฟรีบปิดฝาทันทีค่ะอบอย่างน้อย4ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยนะคะขนมเปี๊ยะของเราก็จะหอมมากๆเลยค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมเปี๊ยะไส้ถั่วของเราสูตรนี้แป้งนุ่มไส้เนียนหวานน้อยอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ